วันนี้หมอจะเล่าเรื่องการแปลผลโปรตีนในปัสสาวะนะคะเรียนดูเรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะสำหรับบางท่านนะคะที่อาจจะไปตรวจปัสสาวะในโรงพยาบาลมานะคะแล้วก็ได้ผลการตรวจค่ะแล้วก็อยากทราบนะคะว่าการที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแบบนี้ค่ะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงหรือว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันในหลายๆลักษณะแล้วแปลว่าผลการตรวจปัสสาวะของท่านเป็นอย่างไรในวิดีโอนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะการตรวจโปรตีนในปัสสาวะนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำกันได้อยู่ทั้งหมด3วิธีนะคะวิธีแรกก็คือการตรวจสีแถบกระดาษนะคะอันนี้ก็จะตรวจเฉพาะโปรตีนที่ชื่ออัลบูมินเท่านั้นนะคะโดยการแปลผลโปรตีนในลักษณะนี้ค่ะเขาก็จะแปลผลว่าเป็นเนกาทีฟก็คือไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะเลยนะคะเป็นเทรด1 บวก 2 บวก 3 บวกหรือว่า 4 บวกค่ะวิธีการตรวจโปรตีนรั่วในปัสสาวะแบบนี้เป็นวิธีการตรวจเบื้องต้นเท่านั้นนะคะการแปลผลก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะการตรวจโปรตีนแล้วเนกาทีฟนะคะก็คือปริมาณโปรตีนเป็น0เลยค่ะถ้าได้เทรดก็จะหมายถึงปริมาณโปรตีน 15-30 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร1 บวกก็ 30-100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร2 บวกก็คือ 100-300 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร3 บวกก็ 300 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร4 บวกก็คือมากกว่า 1,000 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะแต่ก็เนื่องจากการตรวจวิธีนี้นะคะเป็นการตรวจเบื้องต้นแล้วก็สามารถที่จะตรวจอัลบูมินได้เพียงอย่างเดียวนะคะดังนั้นบางทีสำหรับบางท่านนะคะที่คุณหมอแนะนำตรวจเป็นโปรตีน 24 ชั่วโมงค่ะการตรวจโปรตีน 24 ชั่วโมงนี้นะคะคุณหมอก็จะเลือกตรวจได้อีก2แบบนะคะแบบที่1ก็คือเลือกตรวจโปรตีนรวมทั้งหมดเลยนะคะแบบที่2ก็คือเลือกตรวจโปรตีนที่เป็นเฉพาะอัลบูมินเท่านั้นนะคะซึ่งการแปลผลก็จะต่างกันเล็กน้อยนะคะสำหรับโปรตีน 24 ชั่วโมงเลยนะคะส่วนใหญ่เราก็จะแปลผลว่าคนไข้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะเมื่อโปรตีนรั่วในปัสสาวะเกิน 300 มิลลิกรัมต่อ 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็แต่สำหรับถ้าเกิดมีอัลบูมินในปัสสาวะนะคะอัลบูมินเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในโปรตีนนะคะดังนั้นสำหรับการที่เราตรวจอัลบูมินในปัสสาวะค่ะการจะแปลผลว่าคนไข้เริ่มมีอัลบูมินรั่วในปัสสาวะแล้วค่ะเรามักจะพยายามเริ่มหาในกรณีที่คนไข้ยังเป็นไม่มากนะคะก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่คนไข้มีอัลบูมินเพียง 30-300 มิลลิกรัมต่อ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการตรวจที่มาตรฐานค่ะอย่างไรก็ตามนะคะการตรวจวิธีนี้ค่ะเป็นการตรวจที่มาตรฐานก็จริงนะคะแต่ว่าก็จะมีความยุ่งยากมีขั้นตอนในการที่เราจะต้องไปเก็บปริมาณปัสสาวะถึง 24 ชั่วโมงนะคะดังนั้นการที่คุณหมอจะนัดตรวจครั้งต่อไปตรวจติดตามครั้งต่อไปเราก็จะมักตรวจเป็นการตรวจปัสสาวะเพียงครั้งเดียวนะคะเหมือนกับสุ่มตัวแทนของปัสสาวะเพื่อเทียบจากเหมือนกับตัวแทนปัสสาวะเพียงนิดเดียวแต่ว่าเทียบเป็นว่าใน 24 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะมีปริมาณโปรตีนเท่าไหร่นะคะโดยการตรวจในลักษณะนี้ค่ะก็ตรวจได้2แบบเช่นกันนะคะก็จะตรวจเป็นโปรตีนทั้งหมดเลยก็ได้หรือว่าจะตรวจเป็นตัวอัลบูมินอย่างเดียวก็ได้นะคะหมอขอยกตัวอย่างสำหรับการตรวจโปรตีนอย่างเดียวนะคะชื่อบางทีถ้าเราไปดูจากตัวแผ่นกระดาษที่คุณหมอเขียนนะคะบางทีก็จะเขียนเป็น UPCR แบบนี้นะคะในการตรวจลักษณะนี้ค่ะถ้าเกิดเป็นตัว UP ตัว P เนี่ยค่ะก็คือตัวโปรตีนนะคะสังเกตว่าตัวหน่วยค่ะเขาจะเป็นมิลลิกรัมต่อกรัมนะคะการที่เราจะบอกว่าคนไข้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะค่ะก็คือจะมี UPCR มากกว่า 200 มิลลิกรัมต่อกรัมนะคะโดยความหมายตรงนี้ก็จะหมายถึงการที่ว่ามีโปรตีนมากกว่า 200 มิลลิกรัมต่อกรัมของครีเอตินีนนั่นเองนะคะแต่สำหรับการตรวจบางครั้งนะคะบางที่จะเขียนเป็น UPCR เลยนะคะแต่ที่จริงหมายถึง UPCI นะคะจะเป็นอีกอันนึงแต่ว่าจะใกล้เคียงกันมากเลยนะคะในกรณีแบบนี้ค่ะก็วิธีการสังเกตก็เหมือนกันเลยนะคะคือจะมีตัว P แต่ว่าจะไม่มีหน่วยนะคะอันนี้วิธีการคิดค่ะจะต้องหาร 1,000 นะคะแต่ว่าวิธีการแปลผลเท่ากันก็คือ
ถ้าเกิดโปรตีนรั่วในปัสสาวะเกิน 0.2 ก็คือเกิน 200 มิลลิกรัมต่อกรัมครีเอตินีนหรือเทียบเป็นเกิน 200 มิลลิกรัมต่อ 24 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราก็จะถือว่าคนไข้ก็จะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะอยู่นะคะสำหรับถ้าเกิดผู้ป่วยเป็นเบาหวานนะคะแล้วก็หมอจะตรวจดูอัลบูมินค่ะว่าดีขึ้นหรือเปล่านะคะแล้วก็จะดู UACR นะคะหน่วยก็จะเป็นมิลลิกรัมต่อกรัมค่ะการแปลผลก็คือถ้าเกิดเริ่มเกิน 30อันนี้ก็จะเริ่มมีความผิดปกตินะคะส่วนจะมากน้อยในการที่เราให้ยาคนไข้ไปนะคะแล้วเราก็จะมาตรวจดูซิเช่นครั้งแรกอาจจะเจอ300นะคะแล้วก็ให้ยาไปอาจจะเหลือสัก250หรือเหลือ100ก็คือจะค่อยๆลดลงมาแบบนี้เป็นต้นนะคะและนี่ก็เป็นการตรวจปัสสาวะในหลายๆรูปแบบนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วค่ะคุณหมอก็จะเลือกตรวจให้ขึ้นกับความเหมาะสมของท่านนะคะสำหรับท่านที่รับการรักษานะคะแล้วก็ตรวจติดตามผลโปรตีนในปัสสาวะค่ะส่วนใหญ่แล้วคุณหมอก็จะเลือกในวิธีเดิมๆนะคะเช่นถ้าเกิดว่าคุณหมอตรวจเป็นอัลบูมินนะคะรอบหน้าก็จะตรวจเป็นอัลบูมินนะคะถ้าตรวจเป็นโปรตีนรอบหน้าก็จะตรวจเป็นโปรตีนนะคะในหลักใหญ่ๆที่อาจจะสังเกตกันได้นะคะข้อแรกก็คือตรวจเป็นตรวจครั้งเดียวหรือว่าตรวจเป็น24ชั่วโมงนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วการที่ตรวจติดตามค่ะเราก็มักจะตรวจครั้งเดียวนะคะท่านก็สังเกตตรงหน่วยนะคะว่ามีหน่วยที่เป็นมิลลิกรัมต่อกรัมหรือเปล่าหรือว่าไม่มีหน่วยนะคะซึ่งการแปลผลก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ